อยเป็นอะไรเองแกไม่ก็แต่ต้องมันหายไปเลยเนาะคือเราจะไปแจ้งความข้อหาทำร้ายร่างกายกับกระทำอนาจารเพราะว่าสบายดีผมอยากให้ความมั่นใจคุณครับจะได้ทำลายน้องชายไม่ได้